My name is ดานิชาวาตีบุญเรือง My nickname is จา I come from บ้านป่าเราสคูล I live in สุโขทัย My code is 5 6 or 4 วันนี้นะคะเราจะพาเข้าไปชมด้านในพิพิธภัณฑ์นะคะซึ่งแบ่งเป็น4โซนนะคะตามเข้าไปดูเลยพิพิธภัณฑ์นะคะจะแบ่งเป็นทั้งหมด4โซนค่ะ1เมืองสวรรคโลก2เครื่องสังคโลก3พระพุทธรูป4พระสวรรควรนายกกันเลยค่ะที่1นะคะก็จะเกี่ยวกับเมืองสวรรคโลกซึ่งพบหลักฐานที่แสดงถึงการอยู่อาศัยของมนุษย์ในดินแดนแถบนี้นะคะและลุ่มแม่น้ำยมตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์สืบเนื่องต่อมาถึงก่อนการสถาปนาเมืองสุโขทัยสมัยสุโขทัยสมัยอยุธยาและสมัยรัตนโกสินทร์ผ่านภาพถ่ายแผนที่และโบราณวัตถุต่างๆไปต่อโซนที่2เลยค่ะ2ก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องสังคโลกซึ่งเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่รู้จักอย่างแพร่หลายมาเป็นเวลานานมีความสวยงามโดดเด่นมีการผลิตตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานีจนสามารถพัฒนารูปแบบและวิธีการผลิตการเป็นสินค้าส่งออกสำคัญที่มีคุณภาพดีไม่แพ้ชาติอื่นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเครื่องสังคโลกไม่ได้มีแค่เครื่องถ้วยเท่านั้นแต่ยังมีผลิตภัณฑ์อีกมากมายที่เกิดจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่สั่งสมกันมาเช่นตุ๊กตารูปคนและสัตว์ต่างๆชิ้นส่วนระดับสถาปัตยกรรมกาน้ำหรือคนดีเป็นต้นที่สามารถจำแนกตามวิธีการเคลือบได้เป็น6ประเภทได้แก่ภาชนะไม่เคลือบเครื่องเคลือบสีน้ำตาลถึงดำเครื่องเคลือบสีขาวขุ่นเครื่องเคลือบสีเขียวไข่กาหรือเซราดอนเครื่องเคลือบสังเคราะห์เครื่องเคลือบเขียนลายสีดำถึงสีน้ำตาลใต้เคลือบไปต่อส่วนที่3กันเลยค่ะที่3ก็จะเป็นเกี่ยวกับพระพุทธรูปจัดแสดงพระพุทธรูปซึ่งส่วนใหญ่ได้รับมอบมาจากสวรรควรนายกและเคลื่อนย้ายมาจากพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติรามคำแหงรวมทั้งพระพุทธรูปที่ได้จากการดำเนินงานด้านโบราณคดีในบริเวณเมืองเก่าสุโขทัยและศรีสัชนาลัยโดยแบ่งตามการกำหนดอายุสมัยและรูปแบบศิลปะได้แก่ศิลปะลพบุรีศิลปะเชียงแสนหรือล้านนาศิลปะสุโขทัยศิลปะอู่ทองศิลปะอยุธยาและศิลปะรัตนโกสินทร์ไปต่อโซนที่4กันเลยค่ะที่4ก็จะเป็นเกี่ยวกับพระสวรรควรนายกจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติผลงานของพระสวรรควรนายกรวมทั้งโบราณวัตถุศิลปะวัตถุที่ท่านสะสมและมอบให้เป็นสมบัติของชาติซึ่งก่อประโยชน์ต่อการศึกษาและการอนุรักษ์มรดกศิลปวัฒนธรรมเป็นอย่างยิ่งที่นี่สามารถมาได้ในเฉพาะวันพุธถึงอาทิตย์นะคะเปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่าเข้าชมถ้าเป็นชาวไทย 10 บาทแต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติ 50 บาทก็อยากจะขอให้เชิญชวนนะคะทุกท่านมาเที่ยวที่นี่กันค่ะขอบคุณค่ะและสามารถติดต่อได้ที่นี่เลย